สวัสดีทุกคนนะคะมาตื่นเต้นนะคะกำลังนะคะเขียนแผนความสุขให้กับทุกคนนะคะแล้วก็เลยมาแบ่งปันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่นอนเนาะนะคะให้กับพวกเราทุกคนได้โปรแกรมนะคะการเงินนะคะสั่งยอดนะคะเสกยอดเป็นอย่างไรนะคะอ่าเมื่อวานไหนใครได้ฟังโปรแกรมการเงินของครูสิตาแล้วเสกยอดง่ายขึ้นนะเงินเข้าจริงๆด้วยครูพิมพ์มาหน่อยสิอ่าตั้งใจให้นะลูกนะตั้งใจให้ทุกคนเลยสวัสดีทุกคนจ้าฟังไปแล้วก็ถ้าเกิดพอยต์หลับไปก็หลับไปเลยนะคะเดี๋ยวครูโปรแกรมการเงินให้พวกเราเองนะคะหลับได้อยู่ในผ้าห่มยังดีมากเลยเนาะโปรแกรมการเงินรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะใครพิมพ์ตอบโต้กับครูได้พิมพ์ตอบโต้ด้วยนะคะว่าอยากรู้ผลลัพธ์น่ะนะคะถ้าเรามีผลลัพธ์ครูก็จะทำต่อนะฮะถ้าครูมีเวลานะก็จะทำต่อให้ตอนนี้ครูสิตาเพิ่งนั่งเขียนแผนนะคะการเงินให้กับลูกๆหลายคนนะคะให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้นนะคะเสกยอดใหญ่ได้ค่ะแม่โอ้โค้ดวิวอีกแล้วแหละเก่งมากเลยนะคะเห็นไหมเขาไม่เคยปล่อยผลลัพธ์เขาให้พ่องเลยนะโค้ดวิวเนี่ยสุดยอดมากลูกนะคะอย่างที่ครูบอกค่ะเดือนนี้ถ้าหนูทำตามผังที่ครูวางแผนให้นะโค้ดวิวนะก็จะปลดหนี้ทั้งหมด3 ล้านแบบง่ายๆสบายๆนะคะตั้งใจให้ครูเชื่อว่าหลายคนจะร่ำรวยนะคะก่อนยุค 5G แน่นอนนะคะวันนี้ครูมาโปรแกรมการเงินให้กับเรานะคะก่อนนอนหนูเข้าไปอยู่ใต้ผ้าห่มได้เลยนะใครที่เมื่อวานใช้โปรแกรมการเงินของครูแล้วยอดเข้าจริงๆนะคะพิมพ์บอกครูหน่อยสวัสดีทุกคนค่ะผ้าห่มอุ่นมากตอนนี้วันนี้ทันไลฟ์สดนะคะใครได้อยู่โปรแกรมทางการเงินก็ดีนะคะตอนนี้เวลา22:31จักรวาลคอนเฟิร์มพอดีเลยนะคะก็เผื่อนะคะเพื่อนๆของเราที่หน้าเพจด้วยนะคะวันนี้มันไม่มีอะไรยากเลยนะคะถ้าเราบอกว่ามันง่ายนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคำว่ายากอยู่ในหัวเราตลอดเวลาเลยนะคะทำอย่างไรก็สำเร็จยากดังปากพูดเลยนะคะวิธีการนะคะเวลาเราจะโปรแกรมอะไรก็ตามให้เรารู้นะคะว่าเราเองเนี่ยปากวาจาประกาศสิทธิ์นะคะครูเองต้องบอกแบบนี้ว่าครูเป็นคนที่เป็นนักโปรแกรมเก่งมากนะคะแล้วครูก็ขยันที่จะเสกสร้างนะผลิตภัณฑ์ที่กำกับจิตตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะคะอย่าหาว่าขายของเลยนะคะครูเองเนี่ยมีลิปสติกมีแป้งนะคะมีน้ำหอมมีโลชั่นทาตัวทุกอย่างที่มันทำให้เราไม่กล้าคิดลบพูดลบทำลบเลยเพราะว่าจากคุณอนันต์จะกลายเป็นโทษมหันต์นะคะก็เหมือนกับเราเดิมพันทุกอย่างด้วยชีวิตถ้าเราพูดว่าชีวิตเราไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะไม่ดีนะคะนั่นคือสิ่งที่ครูตั้งใจทำมันออกมานะคะในตัวผลิตภัณฑ์ค่ะซึ่งครูออกมาเพื่อสนองตัณหาตัวเองจริงๆนะคะในการที่เราอยากจะบวกขาดอย่างเดียวด้วยความเป็นมนุษย์เนาะมันอาจจะเผลอเลยได้เราก็เลยต้องมีเครื่องกำกับจิตนั่นเองนะคะต้องมีเครื่องกำกับจิตให้กับตัวเราเองนะคะที่จะมองไปแค่บวกเท่านั้นและมีแต่ความเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้นะคะครูตู่บอกว่านะคะยอดมาจริงค่ะกระเป๋า5 ใบสุดยอดมากเลยนะคะอยากฟังผลลัพธ์นะคะถ้าพวกเราเห็นผลกันครูก็อาจจะมีบ่อยๆนะคะกับโปรแกรมการเงินก่อนนอนนะคะขออ่านผลลัพธ์ก่อนนะคะว่าใครได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะคะคุณสุนิไบบอกว่าเมื่อสวัสดีค่ะแม่ตื่นเช้ามาเพราะเสียงไลน์เตือนว่าเงินเข้าค่ะแสดงว่าเมื่อคืนฟังคลิปก่อนนอนแล้วก็เงินเข้าเนาะคุณพรประภาบอกว่าเข้าจริงค่ะเงินเข้าจริงๆนะคะ
เมื่อวานเด็ดจริงค่ะนะคะเยี่ยมมากเลยนะคะอ่าใครที่นะคะเงินเข้าจริงๆกับโปรแกรมการเงินของครูสิตานะคะเม้นมาหน่อยนะคะวันนี้ความสุขของครูนะคะคือการที่ได้เห็นลูกศิษย์นะคะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราสอนอะผลลัพธ์มันก็เข้ากระเป๋าเรามันไม่ได้เข้ากระเป๋าครูนะดังนั้นเนี่ยนะต้องบอกผลลัพธ์ครูด้วยไม่ใช่ฟังอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำนะคะดังนั้นเนี่ยคนสอนมันก็จะเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าเราทำแล้วเรามีผลลัพธ์เนี่ยคนสอนก็จะหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขนะคะคลิปเสียงครูไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเอาลง YouTube ได้นะคะไปสร้างช่องทางของเราได้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคำว่ายากนะคะในโปรแกรมการเงินเราก็จะหายากเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคำว่าเงินหมุนนะคะเราก็จะต้องหมุนมันอยู่อย่างนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโปรแกรมว่าเงินเข้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกแล้วนะคะเงินมันก็เข้าแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ออกแล้วจริงๆนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราเก็บเงินไม่อยู่เงินก็จะเก็บไม่อยู่วิธีการโปรแกรมการเงินแบบง่ายๆเลยนะคะคิดแบบไม่ต้องเป็นคนฉลาดมากก็ตอบได้นะคะวิธีการคือการที่ครูเองด้วยความที่จบน้อยดีมากเลยที่ไม่มีศัพท์สูงเยอะขอบคุณตัวเองที่จบแค่ม.6 ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนบ้านๆนะคะเลยทำให้จูนกับจักรวาลง่ายขึ้นนะคะครูจูนกับจักรวาลง่ายขึ้นด้วยความเป็นธรรมชาติของครูจากครูเคยพูดคำว่าเงินหมุนครูก็แค่เปลี่ยนเป็นเงินมากมายเหลือเฟือจากคำว่าเงินมาแล้วก็หมดก็กลายเป็นใช้เท่าไหร่ยิ่งใช้เงินยิ่งเข้าอะไรประเภทนี้นะเงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่มาอีกแล้วอะไรประเภทนี้นึกออกว่าสิ่งที่เราเคยพูดอะไรเกี่ยวกับการเงินเราก็แค่แก้มันให้ตรงกันข้ามไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเลยนะคะคุณอิงอิงบอกว่าเชื่อแล้วทำเงินเข้ารัวๆค่ะนะคะเมื่อคืนไม่ทันฟังสดค่ะก่อนนอนคืนนี้แม่มาให้อีกนะคะวันนี้นะคะถ้าเราอยากจะมีภาษาการเงินที่ยอดแย่นะคะก็ให้พูดเรื่องราวแย่ๆเกี่ยวกับการเงินต่อถ้าเราอยากจะมีภาษาการเงินที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ผลลัพธ์การเงินที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะก็เปลี่ยนภาษานะคุณหญิงบอกว่ามีออเดอร์กระเป๋าดักซับเข้าค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะจากการฟังโปรแกรมการเงินเมื่อคืนนี้ครูบิวพาแซงฉิวในผลลัพธ์บอกว่าเงินเข้าจริงจ้าแม่เมื่อคืนโปรแกรมวันนี้นั่งสมาธิไปเงินเข้า 28,000 จ้าไดโวกับเพื่อนด้วยนะคะเปลี่ยนเงินหมุนมาเป็นเงินมากมายเหลือเฟือใช่ค่ะนะคะจากคนที่บอกว่าอุ๊ยเงินหายากก็รู้สึกเลยว่าเงินมันหาง่ายไหนเราพิมพ์มาสิขนาดครูจบม.6 นะครูยังตอบได้เลยเราพูดภาษาทางการเงินอะไรลองพิมพ์คำตรงข้ามมาพิมพ์คำตรงข้ามมาคือทิ้งคำนั้นไปเลยใครที่อยากหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ทำอย่างไรก็ฝืดก็เคืองเพราะเรามีไอ้คำก็ฝืดก็เคืองเงินหมุนพวกนี้นะคะหยุดเลยนะคะมีออเดอร์ไดโวเข้าค่ะคุณดีบอกนะคะแก้ให้มันตรงจุดเกาให้โดนที่คันถ้าพูดถึงเงินไม่ดีก็ไปพูดถึงเงินให้มันดีนะเงินไม่ได้ทำร้ายเรานะคะเงินไม่เคยทำร้ายเรานะคะเราต่างหากที่อยากจะครอบครองเขาด้วยความโลภแต่เราไม่รู้เลยว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั้นหากเราปรารถนาที่จะครอบครองเขาเรามีสิทธิ์อันพึงชอบธรรมนะคะด้วยการใช้ความเหลือเฟือนะคะเข้ามาครอบครองนะคะใช้พลังแห่งการโปรแกรมจิตด้านดีนะคะในการดึงดูดนะทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณคู่ควรอยู่แล้วเพียงแต่เราใช้ถ้อยคำเชิญชวนการเงินมาหาเราได้ยอดแย่มากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมาแป๊บเดียวก็ไปนะเห็นไหมการเชิญชวนการเงินของเรามันไม่นำพานะคะหากเราบอกว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่มาอีกแล้วแป๊บเงินก็มาอีกแล้วแป๊บเงินก็เข้าอีกแล้วเงินเข้าทุกวินาทีประเภทนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยดึงดูดการเงินมากขึ้นเราต้องพูดจนมันเป็นเนื้อเดียวกันกับเราไม่รู้สึกว่าพูดแล้วกระอักกระอ่วนจิตนะคะแต่พูดจนรู้สึกว่ามันจริงแล้วมันก็จริงนะคะฉันรักเงินรักฉันเรารู้สึกถึงแฮปปี้มันนี่นะคะคือเงินแห่งความสุขของเรานะคะเงินหาง่ายทำอะไรก็ปังหยิบจับอะไรเงินก็เข้าตลอดเพราะฉันเป็นสุดที่รักของเงินเพราะเงินรักฉันเพราะฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินประเภทนี้นะคะเงินรักนับรักเงินนับเงินจนนิ้วล็อกชอบ
แบบเพศอย่างเงี้ยนะคะให้เราพิมพ์ภาษาทางการเงินเดี๋ยวครูจะอ่านให้เราฟังและครูจะเพิ่มเติมให้นะคะที่เราติดนะแล้วเราก็พูดย้ำมันอยู่อย่างเนี้ยนะคะมีหนี้คุณพูดถึงหนี้มากเท่าไหร่หนี้จะมาแต่ถ้าคุณเชื่อว่าเหลือเฟือง่ายเหลือเฟือง่ายไปได้เหลือเฟือง่ายฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือในวันที่ครูเปลี่ยนชีวิตครูก็เริ่มเปลี่ยนจากภาษาครูก่อนนี่แหละค่ะจากคนที่ภาษาทางการเงินแย่สุดๆเลยนะคะมาเปลี่ยนชีวิตแบบสุดขั้วเลยจากการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกด้านการเงินของครูนะคะฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเพิ่มพูนขึ้นทุกวินาทีฉันหาเงินง่ายยิ่งฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เงินยิ่งไหลมาเทมายิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่เงินยิ่งเข้าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่เงินเข้าทุกวินาทีตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันคู่ควรกับเงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้านง่ายๆสบายๆขอบคุณที่ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินในทุกๆด้านเงินของฉันเพิ่มพูนทวีคูณตลอดเวลาฉันขอบคุณการเงินที่ทำให้ฉันได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายทั่วโลกยิ่งฉันจ่ายเงินแห่งความสุขออกไปเท่าไหร่เงินแห่งความสุขก็ยิ่งกลับมาหาฉันเพิ่มพูนทวีคูณมากยิ่งขึ้นฉันเหลือเฟือทางการเงินและเงินหาง่ายมากๆเลยฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเพิ่มพูนทวีคูณตลอดเวลาเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของฉันเจริญเติบโตงอกงามเพิ่มพูนทวีคูณทุกวินาทีเวลาเราพูดถึงเงินเนี่ยให้เรารู้สึกถึงการเงินเหมือนที่ครูสอนโปรแกรมเมื่อวานเลยนะพวกเราทุกคนค่อยๆหลับตาลงนะคะใครไม่หลับก็ได้นะคะลืมตาก็ได้ใครอยากพิมพ์ตอบโต้ก็พิมพ์นะคะให้เรารู้สึกถึงต้นไม้นะคะต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นต้นกล้าเล็กๆแต่ใบไม้ของต้นกล้าชนิดนี้มันเป็นใบเงินนะคะใบเงินทุกสกุลเลยค่ะที่กำลังผลิดอกออกผลแล้วก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามค่ะเมล็ดพันธุ์แห่งการเงินของเราเนี่ยเขาต้องการน้ำนะคะที่เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับตัวเขาในการเจริญเติบโตนั่นคือความสุขทุกรูปแบบเขากินความเบิกบานเขากินความสุขเขากินความรักเขากินความกตัญญูรู้คุณเขากินการสำนึกรู้คุณเขากินความบ้าในความสุขด้านดีค่ะเขากินความปิติสุขอิ่มเอมในหัวใจหากคุณลดน้ำเขาและพรวนดินเขาด้วยสิ่งที่ครูกล่าวมาข้างต้นนี้เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณจะเจริญเติบโตงอกงามขึ้นค่ะเขาค่อยๆเติบโตขึ้นค่ะจาก2 ใบกลายเป็น4 ใบเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณเริ่มผลิดอกออกผลค่ะเริ่มโตขึ้นใบเริ่มแตกออกขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ทางการเงินนะแต่ละสกุลที่คุณปรารถนาค่ะเริ่มโผล่เข้ามาใบยื่นออกมาแตกหน่อออกผลเจริญเติบโตไหนพิมพ์สิคะว่าตอนนี้ต้นกล้าที่คุณเห็นเขาสูงขนาดไหนเขาผลิดอกออกผลขนาดไหนเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณวันนี้เป็นใบเงินใบทองเจริญเติบโตงอกงามความสูงระดับไหนกันนะแม้แต่ใบที่ร่วงหล่นลงมายังเป็นใบแห่งการเงินที่นำพาความมั่งคั่งและความสุขมาให้กับพวกเราทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่ใต้ต้นไม้นะคะที่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเงินที่เราได้ปลูกด้วยความรักความสุขค่ะหากเราต้องการหยุดการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราที่เติบโตเป็นต้นไม้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะคุณแค่โกรธเกลียดชิงชังนินทาว่าร้ายพูดรบหงุดหงิดเศร้าโศกเสียใจทุกข์ตมหมองไหม้โทษตัวเองค่ะคุณจะโค่นเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณที่เจริญเติบโตเป็นต้นไม้เนี้ยได้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันตาเลยนะคะที่สำคัญถอนหมดรากหมดโคนด้วยนะคะหากคุณต้องการที่จะหยุด
การเจริญเติบโตของต้นไม้ทางการเงินนะด้านความมั่งคั่งของคุณก็ทำซะนะคะแต่หากคุณต้องการให้เขาเจริญเติบโตรวมถึงเกสรทางการเงินของเขาแพร่ขยายจาก1ต้นเป็น2ต้นเป็น3ต้นเป็น100ต้นเป็น1,000ต้นเป็นล้านต้นคุณก็แค่ทำเหมือนเดิมค่ะนั่นคือการที่คุณจะต้องมีความสุขเบิกบานในการรดน้ำพรวนดินเมล็ดพันธุ์ด้านดีที่ฟุ้งเกสรแห่งการเงินไปทั่วพื้นแผ่นดินที่คุณมองเห็นพื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่พร้อมปลูกต้นกล้าทางการเงินของคุณให้เจริญเติบโตอย่างง่ายๆสบายๆคุณจะลดต้นกล้าเหล่านั้นด้วยความรักคุณจะลดต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ทางการเงินเหล่านั้นด้วยความสุขคุณจะลดต้นกล้าเหล่านั้นด้วยความเจริญรุ่งเรืองทางด้านจิตใจของคุณคุณจะลดต้นกล้าเหล่านั้นด้วยความเบิกบานร่าเริงสดใสคุณจะลดต้นกล้าเหล่านั้นด้วยความสุขอย่างไม่มีขีดจำกัดค่ะตอนนี้คุณเห็นนะคะต้นไม้ทางการเงินของคุณเจริญเติบโตไปกี่ต้นแล้วพิมพ์มาหน่อยรากแก้วที่ยังรากลึกลงดินลงไปนับ10 เมตรนะคะเพื่อให้คุณได้เก็บกินเมล็ดพันธุ์ทางการเงินอย่างถาโถมใจนะคะเก็บเท่าไหร่ก็ออกใหม่อยู่ดีนะคะสูงขนาดไหนใบแห่งการเงินปลิวฟุ้งขจรกระจายขนาดไหนออกดอกออกผลเร็วมากขนาดไหนต้องบอกแบบนี้เลยค่ะหากเราลดเขานะคะด้วยน้ำทิพย์ชโลมใจเหมือนที่ครูกล่าวมาค่ะเขาจะผลิดอกออกผลทุกวันค่ะและที่สำคัญเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราเติบโตเหมือนต้นไม้วิเศษต้นถั่ววิเศษนะคะเติบโตได้ภายในวันเดียวนะคะไม่ต้องใช้เวลานานเลยโปรแกรมนี้จะทำให้การเงินของหนูนะคะขยายเติบโตรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะในยุค 5G นี้ครูอวยพรให้พวกเราทุกคนที่ได้ฟังโปรแกรมทางด้านการเงินของครูนะมีเงินทองมากมายเหลือเฟือนะคะเลือกที่จะเป็นคนรวยที่เหลือเฟือนะคะเพราะว่าในยุค 5G นี้จะมีแค่คนรวยและคนจนหากเราไม่ใช้ทางลัดระดับโลกนะคะเราจะต้องเสียเวลาไปงมเข็มในมหาสมุทรเยอะมากเลยครูจึงตั้งใจออกมาให้พวกเราทุกคนนะคะได้รดน้ำพรวนดินเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราให้เจริญเติบโตงอกงามค่ะตอนนี้คุณถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเรานะโอ้โหเต็มไปหมดเลยค่ะคุณหอบไปแล้ว2 ตะกร้า3 ตะกร้าแบงค์เป็นสีอะไรลูก4 ตะกร้า5 ตะกร้า6 ตะกร้า10 ตะกร้าตอนนี้คุณเก็บเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณได้10 ตะกร้าใหญ่ๆเลยค่ะคุณจะเอาเมล็ดพันธุ์ทางการเงินที่ออกเป็นเงินหลายๆสกุลแบงค์สีอะไรแล้วแต่เราเห็นเลยคุณจะยกนะเงินเหล่านี้ไปที่ไหนไปให้ใครไปทำอะไรพิมพ์บอกครูหน่อยลูกแต่ละคนล้วนมีต้นไม้ของตัวเองนะคะเราเองต้องทำเพื่อตัวเราก่อนนะคะและเมื่อเรามีผลลัพธ์เมื่อคนเขาเห็นว่าปลูกเมล็ดพันธุ์ทางการเงินมันง่ายแบบนี้หรอเดี๋ยวทุกคนจะทำตามหนูเองสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องทำคือการรดน้ำพรวนดินของตัวเรานะคะให้เจริญเติบโตมากที่สุดเร็วที่สุดนะคะเมื่อผลลัพธ์เราชัดแค่เราขยับเบาๆแค่ขยับปีกเบาๆก็สะเทือนถึงพระอาทิตย์แล้วค่ะแค่ขยับปีกเบาๆก็สะเทือนถึงดาวพลูโตแล้วค่ะเอาไปให้ใครคะตอนนี้นะคะเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณได้เจริญเติบโตงอกงามมาอีกนะคะจาก10 ตะกร้าเป็น100 ตะกร้า100 ตะกร้านี้คุณจะเอาไปทำอะไรต่อคะไม่มีเงื่อนไขของการเงินนะคะ
เมื่อเราตัดสินใจเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือระหว่างความโลภกับความเหลือเฟือมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่อย่าอยู่ตรงความโลภค่ะจงกระโดดข้ามเส้นมาอยู่บนฝั่งของความเหลือเฟือค่ะเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของทุกคนพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนอยู่ตลอดเวลาค่ะตอนนี้พวกเราทุกคนนะคะต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราอีก100 ตะกร้าค่ะมันกดไม่ลงมันล้นออกมาเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเรามีใบแบงค์สีที่เราปรารถนาทุกอย่างเลยค่ะเราจะขน100 ตะกร้านี้ไปไหนล่ะลูกเราจะสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างเราให้ตัวเราจนไม่มีที่จะเก็บแล้วในบ้านพิมพ์มาค่ะรู้สึกถึงเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราที่เขายังคงผลิดอกออกผลอยู่ตลอดเวลาค่ะจาก100 ต้นในวันนั้นเพียงแค่ช่วงบ่ายค่ะขยายขึ้นเป็น1,000 ต้นเป็นหมื่นเป็นล้านต้นคุณจะเอาเงินพวกนี้ที่ออกดอกออกผลตลอดเวลาไปสร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างคะสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำเลยคือการบริจาคเขาเรียกว่าเราให้เงินแบบฟรีๆนะคะจะทำให้คนไม่รู้คุณค่าแล้วก็จะตกหลุมความโลภนะคะครูแนะนำให้พวกเราทุกคนอาจจะไปสร้างบำรุงศาสนาสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนไปสร้างนะคะสิ่งที่ทำให้คนได้เกิดการเรียนรู้พัฒนานะคะทุกคนต้องปลูกต้นการเงินของตัวเองสิ่งที่ทำให้มนุษย์ตกหลุมมากที่สุดเลยนะคะคือความโลภนั่นคือการเงินนั่นเองนะคะเงินไม่ได้ทำร้ายเราหรอกแต่จิตของเรามันมีความอยากได้มันครอบครองนะคะดังนั้นถ้าเรารู้ว่าโอ๊ยทุกคนมีสิทธิ์ปลูกเมล็ดพันธุ์ทางการเงินต้นกล้าทางการเงินให้เจริญเติบโตงอกงามฟุ้งขจรกระจายไปทั่วทุกมุมโลกได้เช่นที่ครูสอนเราในวันนี้ค่ะคุณจะยืนบนเส้นของความเหลือเฟือค่ะและคุณจะรู้ว่าคุณจะไม่สงสารใครเพราะคุณรู้ว่าเขาเองมีสิทธิ์ที่จะได้แบบที่คุณได้ไงคุณนำไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีครบหมดแล้วค่ะเมล็ดพันธุ์ทางการเงินคุณต้องไปเก็บอีกแล้วล่ะค่ะออกดอกออกผลทีเนี้ยเป็นหมื่นตะกร้าเลยจะเอาไปไหนดีเต็มบ้านเต็มรถเต็มเซฟเต็มไปหมดแล้วนะคะครอบครัวคุณทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะคะทุกคนมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมแล้วแต่เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณก็ยังไม่หยุดเจริญเติบโตค่ะเพราะคุณเองยังคงใส่พลังงานบวกๆเรื่องราวบวกๆความตื่นเต้นด้านดีความสุขอย่างไร้ขีดจำกัดพลังงานชั้นดีรวมถึงการเข้าสนามแม่เหล็กด้านดีนะคะจึงทำให้ต้นไม้ทางการเงินของคุณเจริญเติบโตงอกงามตลอดเวลาเลยโปรแกรมนี้ครูสอนฟรีให้กับพวกเราทุกคนที่อยากจะรับรายได้มากๆนะคะอยากจะสร้างรายได้ง่ายๆด้วยทางลัดระดับโลกในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตครูก็ทำกับตัวเองแบบนี้นะคะทุกวันเลยตลอดเวลาแล้วก็บ่อยมากๆเลยนะคะสิ่งที่ครูสอนคือสิ่งที่ครูตั้งใจทำให้กับพวกเราทุกคนครูเชื่อเหลือเกินค่ะว่าครูจะสร้างลูกศิษย์ขึ้นมานะคะมีรายได้หลัก100 ล้านเนี่ยหลายหมื่นหลายแสนคนนะคะเพราะครูรู้ว่าสิ่งที่ครูทำนั้นทุกคนคู่ควรที่จะได้มันจริงๆนะคะตอนนี้นะคะคุณมองไปยังทุ่งกว้างๆของคุณค่ะทุ่งทางการเงินของคุณคุณเห็นต้นไม้ทางการเงินของคุณผลิดอกออกผลโอ้โหเงินคุณปลิวเต็มไปหมดเลยค่ะทั่วทุ่งเลยเมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดพันธุ์ออกมาเป็นเงินเป็นทองเป็นปึกเป็นก้อนเยอะไปหมดขอให้เราพิมพ์ความรู้สึกนะคะเพื่อบรรจุพลังงานดีค่ะคุณรู้สึกอย่างไรกับการที่คุณมองเห็นทุ่งทางการเงินของคุณทุ่งที่คุณบรรจงสร้างด้านดีค่ะ
ทุ่งที่เกิดมาจากเมล็ดพันธุ์ด้านดีที่เราปลูกเริ่มต้นจาก1 ต้นและเกสรของเขาฟุ้งขจรกระจายค่ะจนทำให้เรามีหลายร้อยหลายพันไร่นะคะกับต้นไม้ทางการเงินของเราค่ะพิมพ์ความรู้สึกบอกครูตอนนี้ค่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะปิติสุขมากๆเลยค่ะมีความสุขที่สุดในโลกจับไปที่ความรู้สึกสิสมองเรารู้สึกอย่างไรอิ่มเต็มมากๆค่ะจับไปที่รอยยิ้มของเราสิเราเป็นอย่างไรตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะปิติสุขอิ่มเอมในดวงจิตค่ะตื่นเต้นดีใจแบบสุดสวิงเลยปิติจังค่ะแม่ขอบคุณมากนะคะดีใจสุดๆเลยค่ะเบิกบานค่ะรู้สึกถึงเราเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะกระโดดเต้นดีใจมากค่ะ yes มันเหลือเฟือในหัวใจมากเลยค่ะมันเบาสบายมากค่ะรู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะสบายตาสบายใจเหลือเกินที่ได้มองเห็นทุ่งการเงินของเราปิติยินดีมากค่ะมีความสุขในทุกๆด้านค่ะขนลุกมากเลยค่ะซาบซึ้งมากเลยค่ะเพราะว่าทุ่งการเงินของหนูมีเงินทุกสกุลเลยโคตรโชคดีเลยค่ะตื่นเต้นจังเลยค่ะเห็นภาพชัดเจนสุดๆเลยค่ะโคตรมีความสุขปิติสุขมากเลยค่ะได้รับแล้วค่ะตื่นเต้นวิ่งเล่นไปทั่ววิ่งหมุนตัวไปรอบกระโดดล้มตัวนอนด้วยความสุขนะคะตื่นเต้นจังเลยปิติอิ่มเอมอิ่มเต็มขนลุกเหลือเฟือมากๆค่ะตื่นเต้นน้ำตาไหลเลยรู้ว่าทุกอย่างเราเสกได้โคตรง่ายเลยค่ะมีความสุขปิติสุขยิ้มไม่หยุดเลยค่ะรู้สึกปิติสุขน้ำตาไหลเลยค่ะตื่นเต้นมากๆหอมหวานมากๆค่ะกลิ่นเงินโชยไปทั่วดีใจจังกลิ่นช่างหอมหวานมากๆฉันวิ่งไปรอบๆทุ่งการเงินแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือแบบอินฟินิตี้ตื่นเต้นสบายใจปิติยินดีมีความสุขมากที่สุดในโลกค่ะมีมากมายไม่มีหมดเลยค่ะครูขาฉันมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วฉันจะไปบอกต่อผู้คนให้รู้ความลับนี้มีความสุขมากๆค่ะอิ่มเอมใจที่สุดเลยขอบคุณมากเงินมากมายของฉันที่มาจากการลงมือทำด้านดีและเงินแห่งความสุขมากมายเหลือเกินตัวลอยไปบนอากาศเลยค่ะปิติสุขมากๆเลยค่ะพิมพ์ไปด้วยความปิติสุขเบิกบานยิ้มแย้มมันมั่งคั่งเหลือเฟือทางอารมณ์มากๆเลยค่ะมีความสุขดีใจมากๆภูมิใจในตัวเองได้ให้พ่อแม่แล้วได้ทำบุญแบบที่ตั้งใจแล้วฉันทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วค่ะรู้สึกมีความสุขในทุกๆด้านเลยค่ะรู้สึกได้รับทุกอย่างแล้วค่ะมันแน่นอกไปหมดค่ะแม่ดีใจมากรู้สึกเหลือเฟือค่ะอิ่มเอมในใจค่ะสุขแบบล้นใจมากเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะทุ่งทางการเงินของหนูได้รับแล้วค่ะดีใจมากค่ะเราทำได้มันมั่งคั่งมากๆเลยค่ะตื่นเต้นปิติสุขมากเลยค่ะครูรู้สึกปิติสุขอิ่มเอมหัวใจที่เราได้สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้มากเลยค่ะปิติสุขสุดๆเลยมีความสุขสุดๆไปเลยฉันได้ส่งต่อความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับผู้คนทั่วโลกเลยค่ะมีความสุขในทุกๆด้านเลยฉันได้รับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมันเจ๋งมากๆเลยค่ะรู้เลยว่าเราช่วยเหลือโลกใบนี้ได้ชีวิตโคตรมีความสุขเลยรู้สึกถึงความสุขที่ได้นำความร่ำรวยบอกความลับให้ผู้คนได้รู้ต่อไปตื่นเต้นมากๆเลยครับปิติสุขอิ่มเอมในดวงจิตมีความสุขเหลือเฟือรู้สึกได้นอนอยู่ในทุ่งการเงินที่มากมายเหลือเกินค่ะปิติสุขมากๆเลยค่ะยิ้มตลอดเวลาดีใจสุดๆเห็นต้นไม้ทางการเงินเติบโตมากมายเหลือเฟือฟุ้งขจรกระจายไปทั่วเลยคนทั้งโลกก็ได้รับกับเราด้วยนะลูกนะรู้สึกเหลือเฟืออิ่มเต็มมันเป็นไปได้แล้วฉันมีความสุขมากๆยิ้มปิติสุข
เก่งมากเลยพวกเราทุกๆคนนะคะการพิมพ์ความรู้สึกต่อเนื่อง17อย่างนะคะเป็นการบรรจุพลังงานด้านดีที่เราได้มองเห็นทุ่งทางการเงินของเรานะที่มันทุกครั้งที่ลมพัดมันคือการเงินที่โบกสะบัดตลอดเวลานะคะเรารู้แล้วว่าเราจะทำอย่างไรให้เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราได้มั่งคั่งเจริญเติบโตค่ะช่วงสุดท้ายนะคะให้เราเห็นทางบัญชีของเรานะเรามีบัญชีธนาคารอะไรบ้างเห็นบรรทัดล่าสุดเลยค่ะเป็นการอัพสเตทเมนต์ของเรานั่นเองตอนนี้เงินในบัญชีของคุณเห็นเป็นตัวเลขเท่าไหร่คะคุณมีกี่เล่มกี่บัญชีเห็นไปยังยอดเงิน SMS ทางการเงินพรุ่งนี้เลยค่ะว่ามันจะมีตัวเขียวขึ้นกี่บรรทัดนะเงินจะเข้ายอดละเท่าไหร่รู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือที่คุณได้ปลูกต้นไม้ทางการเงินไว้เป็นหมื่นๆล้านต้นค่ะพิมพ์ไปด้วยใจเหลือเฟืออย่ามีเหตุผลมากั้นอย่ามีแง่มาคิดค่ะแต่จงรู้สึกปล่อยวางเบาสบายเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของคุณกำลังผลิดอกออกผลให้กับคุณอยู่ค่ะคุณแค่รวบรวมเงินเหล่านั้นที่คุณไปเก็บใส่บัญชีของคุณเท่านั้นเองค่ะอย่าคิดมากด้านดีจงทำเต็มที่ให้สุดใจไปเลยอย่าคิดมากด้านดีแต่จงทำมันให้เต็มที่และสุดใจไปเลยค่ะเพราะโลกนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับทุกคนจริงๆครูยินดีส่งความลับนี้ให้กับพวกเราทุกคนได้มีการเงินการทองมากมายเหลือเฟือค่ะด้วยรักจากใจจากครูสิตานะคะขอให้พวกเราทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะจักรวาลมั่งคั่งเหลือเฟือและรักพวกเรามากค่ะอย่าแปลกใจถ้าคนทั้งโลกจะว่าคุณบ้าค่ะเพราะคนที่ได้ล่วงรู้ความลับนี้หนาเขารอดและโคตรรวยทุกคนนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนระดับโลกค่ะ Law of Universe Law of Attraction คุณคือคนที่โคตรโชคดีที่ได้ฟังคลิปนี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะรักทุกคนนะลูกนะ